เป็นไงบ้างเก็บเอารอยยิ้มเธอมาเรียงร้อยเก็บเอาแววตานั้นมาเป็นเมื่อเธอเก็บเอาทุกท่าทีของเธอมาละเมอคนเดียวจนถึงเวลาต้องโน้หัวใจยังไม่ไหว นี่ครับ ให้มันดัง โอ้โห ต่อ พายได้แรงมากนะครับ หัวสั่นหัวคอนลิ้นเอ็งพายอีกข้างหนึงด้วยดิเรือมันเอียงนี่นะครับ อันนี้ที่พักนี่น้องรันนั่ง แต่ฉันคงไม่อาจจะคง โอ้เดี๋ยวเริ่ม ใจ ริมพายครับ ยัง มันมี คิด เต็ ถึ น ง ท์ แค่เธออยู่ ลิ้นเราจะไปสระว่ายน้ำจ้ะ เรื่อยไป อากาศดีมากครับหลังฝนเพิ่ง4 โมงครึ่งเองวิวภูเขาสวยดีนะฝนตกกับมีหมอกเอ้ยลิ้นไปทางซ้ายลูกนู่นสระว่ายน้ำอยู่ฝั่งนู้นเอ็งพายทางนั้นเนี่ยมันจะไปทางซ้ายโอเคถูกต้องเมื่อย่างเปลี่ยนมือเราไปดูสระว่ายน้ำแล้วเราก็กลับนะลูกนะคนเต็มนะครับวันนี้วันแม่ครับคนเต็มลิ้นนะพอก่อนนะครับพอก่อน